นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ทรายนะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในรายการ Reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับงานซีรีส์เรื่อง Boy Next World นะครับผม EP ที่ 9 นะครับผมใกล้จบแล้วนะฮะ2 ตอนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะมีตอนพิเศษด้วยนะครับผมตอนสิ้นเดือนเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันก่อน EP นี้เนี่ย EP แล้วเนี่ยพี่เซรัสกลับมาแล้วนะครับผมแล้วก็ออกมาจากโลกคู่ขนานได้แล้วทีนี้ก็กลับมาหาตัวของน้องผู้กันเนาะแล้วก็มาบอกว่านี่คือพี่เซรัสนะครับผมเดี๋ยวลองซิว่าเปิดเรื่องมาแล้วจะเป็นยังไงแล้ว EP นี้เขาจะเล่าประเด็นไหนนะครับผมแต่ก่อนเลยขอบคุณก่อนทางไอฉีอีแล้วก็มีไมค์วายที่อนุญาตทำเรชั่นได้นะครับไปดูกันแล้วผมกับ The Boy Next World ครับผม EP ที่ 9 ไปเลยพี่เซอร์ตอนเนี้ยผู้เข้าใจความรู้สึกตัวเองแล้วอ่ะผู้เป็นคนเห็นแก่ตัวผู้ไม่อยากเสียพี่เซอร์ไปอ่ะไม่ว่าจะกับผู้กันอีกคนนึงอ่ะหรือคู่มั่นพี่เซอร์ก็ตามอ่ะผู้ก็ไม่อยากเสียพี่เซอร์ให้ใครอ่ะผู้อยู่ไหนอ่ะผู้ได้ยินพี่ไหมผู้ถึงตอนนี้พี่เซอร์จะไม่ใช่พี่เซอร์คนนั้นของผู้แล้วอ่ะผู้ตอบพี่สิผู้ขอร้องแหละผู้ไม่โกงใครผู้อะไรฝากบอกคนที่ผู้รักหน่อยว่าผู้รักพี่เซอร์นะผู้รักพี่เซอร์จริงๆนะผลักกลับเข้าร่างถึงเวลากลับแล้วความจริงจากโลกคู่ขนานผู้รักพี่เซอร์จริงๆนะแล้วก็ลาก่อนนะครับฝากบอกคนที่ผู้รักผู้รักพี่เซอร์นะผู้รักพี่เซอร์จริงๆนะ
ผู้จะทิ้งพี่ไปไหนพี่เซอร์ เป็นคนละบุคลิกเลย กลับมาเป็นคน อย่าไล่ เดิม พี่ไปไหนเลยนะ พี่จะยอมทำทุกอย่างขอแค่ผู้ยอมให้พี่อยู่ข้างๆผู้ก็พอ ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่ผู้ต้องการพี่จะเป็นคนเป่าฟุตให้ผู้ฟังเองถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้นอนไม่หลับอ่ะให้พี่กล่อมผู้นอนนะแล้วพี่จะช่วยผู้ซื้อของไหว้ทุกปีแล้วเวลาได้ผู้เหงาอ่ะพี่จะไม่ยอมให้ผู้เหงาอีกพี่จะไม่มีทางให้ผู้เหงาอีกเด็ดขาดแต่พี่ขออย่างเดียวได้ไหมผู้จะไล่พี่ไปไหนเลยนะที่อยู่ไม่ได้อีกแล้วถ้าไม่มีผู้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วพี่เซอร์นี่พี่เซอร์ใช่ไหมอ่ะพี่เองแอบเป็นกลับมาละ พี่เซอร์จำเรื่องโทรศัพท์แก้วน้ำได้ไหม ก๊อกเสียงเรียกจากต่างดาว แล้วฟุตล่ะ พี่จะเป็นคนเป่าให้ฟังเองนะ คนที่คุณก็รู้ว่าใคร จำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิมคุณก็รู้ว่าใครเธอรับผู้ไหมรักสิพี่รักผู้ที่สุด พี่เซอร์ฟังพูดนะ ฟังนะ ต้องฟังนะ ที่ฟังอยู่ครับ ผู้รักพี่เซอร์นะครับ โปรดอย่าสงสัยคุณก็รู้ว่าใคร ผู้บอกว่าพี่กลับไปโลกเดิมเหรอ เพราะว่าพี่ไม่มีแผลเป็นตรงเนี้ยผู้ก็เลยรู้ว่าไม่ใช่ แต่ว่าคนอื่นบอกว่าพี่เซอร์ความจำเสื่อม แล้วพี่ทำอะไรผู้หรือเปล่า เปล่า เขาแค่ไม่เหมือนกับพี่เซอร์ถึงหน้าตาจะเหมือนกัน แต่เขาปากร้ายกว่า แล้วก็หงุดหงิดง่ายกว่า แต่ว่าเขาไม่ได้ใจร้ายกับผู้นะเขาใจดีกับผู้เพียงแต่ว่าเขาไม่ใช่พี่เซอร์ที่ผู้รู้จักคนอะไรมัดผมแล้วปล่อยผมออกมาผมไม่ยับเลย พี่เซอร์ได้ไปเจอผู้กันคนนั้นไหม ไม่นะ พี่จำได้แค่ว่าตอนที่พี่วิ่งเข้าไปผลักผู้ตัวพี่ชายหมดทั้งตัวเลย แล้วก็พี่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าพี่ตายไปแล้วแล้วก็พี่ก็รู้ตัวอีกทีก็เหมือนกับพี่ตื่นมาในฝันนะในฝันนั้นเป็นฝันที่ยาว แล้วก็แปลกมากๆด้วยหนียังไงก็หนีไม่พ้น แล้วยังไงต่อ จบแล้ว เอ้าไงงั้นน่ะ อ
แสดงว่าโลกในความฝันเป็นโลกที่เราจำ ก็ ไม่ได้ พี่กลัวนี่ พี่กลัวอะไรครับ พี่กลัวว่าจะไม่ได้เจอผู้กูไม่ต้องขอโทษเลยนะกูไม่ได้ผิดตรงไหนสักหน่อย พี่ต่างหากต้องขอโทษพี่ขอโทษนะ ฉีขอโทษพูดเรื่องอะไรอ่ะ หลายเรื่องเลย จะบอกสักทียังว่าโกหกอ่ะ พี่ไม่ต้องขอโทษพูดแล้ว แต่พี่สัญญากับพูดได้ไหม พี่สัญญา ฟังก่อนสิ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร พี่ก็จะสัญญา งั้น ห้ามทิ้งผู้ไปไหน พี่สัญญา ว่าพี่จะไม่ทิ้งผู้ไปไหน ถึงต่อให้ผู้ไล่ พี่ก็จะไม่ไปนะครับ จริงๆจบตรงนี้ได้เลย ได้เลยนะฮะ ไม่ต้องไปต่อแล้ว เพื่อนสองคนแอบเห็นอยู่ จินกับ กูว่าจะมาด่ามันซะหน่อย แต่เห็นแบบนี้แล้ว เรื่องก็น่าจะจบสวยแล้วแหละ ในที่สุด กูก็จะได้เป็นไทยจริงๆสักที คุยเริ่มอ่านความคิดไม่ได้ ผมมีอะไรจะบอก ผมอ่านความคิดได้ อะไรอ่ะ คือผมรักพี่ กูไม่หลงกลมึงหรอกนะ มึงไม่ต้องมาแกล้งทำหน้าตาน่ากลัวใส่กูเลย ไอ้จิน กูเริ่มกลัวแล้วนะ และผมได้ยินเสียงความคิดคนอื่น กูไม่ตลกนะเว้ย ใหม่คนละไอ้นั่นมาจากอีกโลกห กู นึ เป็น ง เพื่อนเล่นมึงเหรอวะ กูไม่โง่ชื่อเรื่องไร้สาระพวกนั้นหรอก ผมได้ยินความคิดของทุกคน รวมทั้งพี่ด้วย กูบอกมึงแล้วไงว่ากูไม่ได้โง่นะเว้ยทำไมถึงชอบคิดว่ากูโง่นักวะ ผมก็ไม่เคยคิดว่าพี่โง่ แล้วมึงทำแบบนี้กูทำไม กี่ครั้งแล้วอะที่ทำเหมือนกูเป็นตัวตลกอะผมพูดจริงนะพี่ แม่งไม่แกล้งกูหาเลยวะ กี่ครั้งแล้วที่ทำกับกูแบบเนี้ยทำเหมือนกับกูเป็นตัวตลกนั่นน่ะ สัตว์เอ้ยแล้วพี่กูต้องโมโหขนาดนี้ด้วยวะ ผมรู้ว่าพี่เซอร์ชอบไอ้พูตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาเรียนที่นี่ ผมรู้ว่าพี่เซอร์ใช้พี่มาตีสนิทไอ้ผู้ ผมรู้ว่าพี่เซอร์แอบตามดูแลไอ้ผู้มาตลอด แล้วผมก็รู้ว่าพี่เป็นห่วงทั้งพี่เซอร์ทั้งผู้อ่ะ แล้วผมก็รู้อีกว่า พี่รู้ว่าพี่เซอร์โกหกว่ามาจากโลกคู่ขนาน ถ้ามึงได้ยินเสียงในหัวกูจริงอ่ะ ตอนนี้ไม่ได้ยินไง มึงก็ต้องตอบได้ดิว่าตอนนี้กูคิดอะไรอยู่ เออตั้งแต่มาเจอพี่ผมก็ช็อตไปเลยจ้ะ ผมไม่รู้ นี่ไง มึงล้อกูเล่นสนุกมากเหรอวะ กี่ครั้งแล้วที่มึงทำกับกูแบบเนี้ย พอกูจะเชื่อมึง มึงก็ทำแบบนี้กับกูทุกทีเลยอะมึงอยากให้กูทำอะไรมึงก็บอกกูมาดีๆดิวะ หรือมึงอยากเห็นกูเป็นไอ้โง่ ที่เต้นตามสิ่งที่มึงพูดไปเรื่อยๆอะกูไม่สนุกกับมึงนะเว้ยเดี๋ยวมันล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นเพราะผมชอบพี่ไง ตั้งแต่ที่ผมรู้ตัวว่าผมชอบพี่อ่ะ พลังผมก็หายไป ผมก็ไม่ได้มีความคิดพี่อีก แล้วพี่เซอร์จำช่วงที่ความทรงจำหายไปไม่ได้จริงๆหรอคะ พี่เซอร์จำไม่ได้จริงๆมึง กูยืนยันให้ได้อ่ะ เดี๋ยวนะ ใครคือคู่มั่นพี่ แล้วเขาทำอะไรผู้ คือ แล้วทำไมผู้ไม่บอกพี่เรื่องนี้ พี่เซอร์รักผู้ใช่ไหมคะ รักสิ ถ้ารักแล้วจะดูแลให้ดีใช่ไหมคะ
นั่นคือสิ่งที่พี่ตั้งใจ งั้นพวกเราวางใจได้ใช่ไหมคะว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก พี่จะทำให้เห็นเอง พูดแล้วจัดการด้วยแล้วกันนะคะ พี่เซอร์ไม่รู้หรอกว่าพวกเรารักผู้มากแค่ไหน แล้วแรงแค้นก็น่ากลัวนะคะ เพื่อนดีเพื่อนดี ผู้เขินตอนนี้ทันไหมเนี่ย ไม่ได้เขินนะ ใครเขิน เดี๋ยวลุงพี่วางก่อนนะอาจารย์มาพอดีเลยแค่นี้นะบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะ คือกูว่าช่วงนี้พี่เซอร์แปลกๆอ่ะ นอกใจเหรอหอยพูดไม่ทันขาดคำกล้าลองหนีพวกเราเหรอป่าพวกเราจัด บอกมึงแล้วหรอแบบนี้ไม่ต้องเหี้ยกูรู้ดีเว้ย โอ้ยไม่ใช่ฟังดิฟัง คือช่วงนี้พี่เซอร์ทำตัวแปลกๆอ่ะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ อ๋อแปดคือมารอรับทุกวัน โอ้ยผู้จะอวดผัวให้มันน้อยๆหน่อยกูรำคาญ กูไม่ได้อวดผัวนะ มึงฟังยังไงว่ากูอวดผัวเนี่ย นี่กูอยากกินเดี๋ยวเกิด แล้วมึงรู้ปะว่าหลังจากนั้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้น แล้วกูจะรู้ไหมอ่ะมึงก็เล่ามาดิ คือพอกูกลับมาถึงบ้านนะ กูก็เจอกับ โยเกิร์ตเต็มตู้เย็น โอ้ยโยเกิร์ตเรียนเป็นลูกหัวใจ มึงรู้ไหมอาการแบบนี้เรียกว่าอะไร มึงรู้เหรอ ผิดแฟนผิดเงิน บ๊ายบาย ใช่เรียนนะ ไอ้ผู้เพื่อนรักมึงช่วยอะไรกูหน่อยดิ นี่โอ้ยโอ้ย เฮ้ยมึงช่วยกูหน่อยเถอะนะแค่ไปเจอคนคนหนึ่งเอง ใครอ่ะ มึงฟังกูก่อนนะ คือคนเนี้ยแม่งน่าสงสารจริงๆเขามาร้องไห้กับกูอ่ะบอกมีเรื่องที่ต้องคุยกับมึงให้ได้ บอกว่าทุกอย่างที่เขาทำไปอ่ะเพราะถูกที่บ้านบังคับกูว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ได้อยากทำไม่ดีกับมึงแบบนี้นะเว้ยเขาเลยมาขอให้กูช่วยเนี่ยดูดิแม่งน่าสงสารสัตว์เลยนะเว้ยไปเจอเขาหน่อยเถอะนะ แล้วเขาเป็นใครล่ะ ไม่เอานะเดี๋ยวมึงเข้าไปมึงก็รู้เอง ไม่ถูกหลอกง่ายจังเลยอาชี นี่แล้วรู้อะไรปะกูหาโอกาสตอนมึงอยู่คนเดียวยากชิบหายเลยรู้ปะไป เฮ้ย เขารออยู่ อาชี เร็วเสร็จเฮ้ยเดี๋ยวเชื่อกู ไออาชิมึงหมายความว่าไงเนี่ย นี่ไงมึง คนที่กูบอกน่าสงสารนะคนนี้ใช่ไหมที่เป็นคู่มั่นของพี่เซอร์ที่เป็นข่าวอ่ะเฮ้ยนี่มึงต้องฟังเรื่องของแพรก่อนเว้ยเชี่ยไม่งโคตรน่าสงสารเลยจริงๆฟังกูนะคือจริง ๆ แล้วอ่ะแพรเขาไม่ได้อยากมั่นกับพี่เซอร์ตั้งแต่แรกเว้ยเขาโดนที่บ้านแล้วก็แม่ของพี่เซอร์บังคับเขาไม่ได้อยากเป็นตัวร้ายทำลายความสัมพันธ์ของมึงเลย เนี่ยเขาขอให้กูอ่ะพามึงมาเจอเขาจะได้เคลียร์กันแค่นี้จบแฮปปี้ คุณต้องการอะไร พูดมาตรงๆเลยดีกว่า ไอ้พูดดีๆดิ มึงจะหยุดปะกูจะโกรธมึงแล้วนะ เอ้า พวกชอบแย่งผู้ชายคนอื่น อ้าว กับสโตรกเกอร์ ฉันควรทำไงดีนะ นี่คุณหมายความว่ายังไงอ่ะ คุณแม่บอกฉันหมดแล้วว่าแกไม่ได้เพิ่งมายุ่งกับเซอร์ แกหลอกให้เซอร์ตามแกมาตั้งแต่หลายปีก่อนใช่ไหมล่ะ เราด้วยอะไรอ่ะ เห็นหน้าซื่อๆแบบเนี้ยแต่ร้ายสุดๆไปเลยนะ ที่หลอกให้ผู้ชายคนหนึ่งเขาหลงจนหัวปักหัวปั๊มแล้วต้องย้ายตามมาอยู่คอนโดเดียวกันน่ะถามจริงเหอะ อยากได้เซอร์จนตัวสั่นเลยดิ คุณพูดเรื่องบ้าอะไรอ่ะ หรือไม่จริง โอ้ย เซอร์เป็นของฉัน โอ้ แล้วก็เป็นมานานแล้วด้วย เรามั่นหมายกันตั้งแต่ก่อนที่ฉันจะไปเรียนต่อ เซอร์เองเขาก็รู้ ว่าฉันเป็นว่าที่เจ้าสาว ไม่มีความเป็นผู้ดีใดๆทั้งสิ้นเลย แต่ งง แก เลย แกคือคนที่ทำให้เซอร์เปลี่ยนไป
มีความสุขมากปะที่ได้แย่งผู้ชายของคนอื่น เชี่ยเอ้ยนี่เหมือนที่คุยน้อยเลย ผมไม่รู้นะว่าคุณพูดเรื่องอะไร แต่ผมกับพี่เซอร์อะเพิ่งรู้จักกันปีนี้ อีกอย่างพี่เซอร์บอกผมว่าเขาไม่เคยมั่นหมายอะไรกับคุณทั้งนั้น เรื่องทั้งหมดอะมันเป็นเพราะคุณคิดไว้เอง อุ๊ยอาชิมึงต้องปกป้องเพื่อนแล้วแหละ เวลาเนี้ย พอใจคุณหรือยัง ไม่แกจะทำอะไร ผมแค่จะพูดให้คุณฟัง ผมไม่รู้นะว่าคุณโตมายังไงอะแต่ว่าการที่คุณมาวิ่งไล่ทำอย่างนี้กับคนอื่นอะมันทุเรศถ้าคุณมั่นใจว่าพี่เซอร์รักคุณอะ จริง คุณก็ไปหาพี่เซอร์สิ ด่ามันเข้าไป จะ ลูก มาไล่ ด่า ตาม ไป หาคนอื่นอย่างนี้ทำไมอะกับผมไม่ว่านะที่ลามไปถึงเพื่อนของผมด้วยอะถ้าคุณไม่ได้สนใจถึงชาติตระกูลอันสูงส่งอะไรของคุณอะคุณก็ควรคิดถึงตัวเองบ้างนะไม่มีใครอยากเห็นผู้หญิง วิ่งไล่ตามผู้ชายแบบนี้หรอกยิ่งผมยิ่งไม่อยากเห็นเลย อย่าแย่งเซอร์ฉันไปนะ หยุดบ้างสิ เซอร์ ใช่ ผมเอง ผมบอกคุณไปแล้วไม่ใช่เหรอ จะไม่มั่นกับคุณ ผมไม่ได้รักคุณ เซอร์คะเซอร์ฟังแทนก่อนนะ ปล่อย เซอร์อย่าพูดแบบนี้สิ ผมบอกให้ปล่อย อย่ามายุ่งกับผม หรือว่าพูดและถ้าคุณไม่เชื่อพี่อย่าหาว่าผมไม่เตือนอย่าไปพูด กูไม่เป็นไรอะ เชี่ยกูโดนไอ้ตีฆ่าหมกป่าหลังมอแน่เลย หน้าเลยกูมันเจอสัตว์ ด่ายังไม่ด่าสะใจเลย อยากให้ด่ากว่านี้ว่าเป็นผู้หญิงจากไหนเนี่ยสกุลลุนชาติมีบ้างไหมมานั่งตามผู้ชายเปล่าๆรวยขนาดนั้นต้องเลือกทำไมคนนี้เนี่ย ไม่ได้มาเกาะผู้ชายกินที่ไหนก็ไม่ใช่ โอ้ยจะบ้า พี่เซอร์ แต่งงานกันก็ไม่ใช่ กูไม่เป็นไรจริงๆพี่เซอร์กูไม่ได้เป็นไรจริงๆ พี่ขอโทษเพอพี่พูดถึงเจ็บตัว พี่จะขอโทษทำไม มันไม่ใช่ความผิดพี่สักหน่อย พี่เซอร์ไม่ได้ตบผู้ ไม่ได้จิกหัวผู้ แล้วก็ไม่ได้ด่าผู้ด้วยอ่ะ หรือว่าพี่เซอร์จะนอกใจผู้ไปคบกับผู้หญิงคนนั้น ผู้ฟังพี่นะ มันจะไม่มีวันนั้น มันจะไม่มีวันที่พี่นอกใจผู้ไปหาใครทั้งนั้น ผู้เชื่อ แล้ว พี่ได้คุยกับครูบ้านพี่หรือยัง พี่โทรไปบอกเขาว่ามันจะไม่มีการมั่นหมายอะไรทั้งนั้นน่ะ แล้วเขาว่ายังไงอ่ะ เขากรีดอัดหูพี่ ไม่น่า ช่วงนี้พี่เซอร์เลยทำตัวแปลกๆอ่ะ คือพี่กลัวผู้เป็นอะไรนี่ โห พี่เซอร์ เห็นอย่างเงี้ย ผู้ก็เป็นผู้ชายนะ ผู้ก็ป้องกันตัวเองได้นะ อันเนี้ยเดี๋ยวก็หายแล้ว โดนตบแค่ทีเดียวเอง แล้ว
พี่เซอร์จะเอายังไงต่ออ่ะ พี่ไม่แต่งผู้เชื่อพี่นะ พี่ไม่มีทางแต่งงานกับลูกแพรพี่เลือกแล้ว พี่เลือกมานานแล้วด้วยผู้คือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตพี่นะ ผู้บอกแล้วไงว่าผู้เชื่อพี่ ผู้ พี่โซนมาหาพี่เซอร์เหรอ ก็ตั้งใจไว้แบบนั้นแหละ แล้วพี่โซนได้นัดกับพี่เซอร์ไว้ไหมอ่ะ วันนี้พี่เซอร์น่าจะมีคุยงานกับอาจารย์นะก่อนจะกลับมาก็น่าจะค่ำๆเลยอ่ะ พี่แค่จะเอาของฝากจากพ่อมาให้อ่ะ ไม่เจอไม่เป็นไรหรอก ตอนแรกพี่ก็คิดว่าจะทิ้งไว้ในห้องไว้อยู่ละแต่ไหนๆพี่เจอผู้แล้ว พี่ฝากผู้ไว้เลยแล้วกัน พี่โซนรู้รหัสเข้าห้องพี่เซอร์ด้วยเหรอ รู้สิ พี่ว่าผู้ก็รู้นะ กูจะรู้ได้ไงอ่ะ ผู้รู้อยู่แล้ว แล้วพี่ว่านะผู้รู้มาตั้งแต่เกิดแล้วด้วย วันเกิดอะไร เฮ้ย วันเกิดผู้เนี่ยนะพี่เซอร์ เหลือเชื่อเลยอ่ะ ทำไมพี่เซอร์ถึงมีหนังสือรุ่นปีผู้ล่ะ อย่าบอกนะอย่าบอกนะโอเค พี่เซอร์ที่นี่ไม่รู้จักเรา เดี๋ยวน้องรู้ความจริงก่อนจะถาม ไม่ พี่ ใช่ เซอ เหร ร์ อ บอก พวกชอบแย่งผู้ชายคนอื่น กับสโตรกเกอร์ ฉันควรทำไงดีล่ะ นี่คุณหมายความว่ายังไงอ่ะ คุณแม่บอกฉันหมดแล้วว่าแกไม่ได้เพิ่งมายุ่งกับเซอร์ แกหลอกให้เซอร์ตามแกมาตั้งแต่หลายปีก่อนใช่ไหมล่ะ เห็นหน้าซื่อๆแบบเนี้ยแต่ร้ายสุดๆไปเลยนะ ที่หลอกให้ผู้ชายคนหนึ่งเขาหลงจนหัวปักหัวปั๊มแล้วต้องย้ายตามมาอยู่คอนโดเดียวกันน่ะ เราไม่เคยรู้จักกัน จนพี่เซอร์คนนี้ข้ามโลกมา ไม่ใช่เหรอครับ ความลับสุดท้ายเนาะก่อนจะถึงตอนจบ มีคำเขียนว่าขอโทษที่โกหก ถ้าพี่บอกว่าเราเป็นแฟนกันผู้เชื่อพี่ไหมผู้เชื่อเรื่องโลกคู่ขนานไหม พี่จะบอกผมว่าเราสองคนเนี่ยเป็นแฟนกันในโลกคู่ขนานเหรอของมึงเหอะ เห็นมึงมีความสุขเนี่ยกูก็ดีใจนะเว้ย แต่มึงได้บอกความจริงน้องมันยังวะ ในฐานะคนที่เห็นสภาพเพื่อนตกหลุมรักข้างเดียวมา 4-5 ปีอ่ะมันลุ้นนะเว้ย แต่พูดก็พูดเถอะ ตอนที่มึงสารภาพกับกูว่ามึงไปอะไรวะทำไมมึงทำหน้างั้นอ่ะ มึงได้เข้ามาในห้องกูปะ มึงไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลยนะ กูถามมึงว่า มึงได้บอกความจริงน้องมันยัง เรื่องที่ไปโกหกว่ามาจาก
โลกคู่ขนานหน้าเหี่ยวอะไรนั่นอ่ะ ทั้งที่ความจริงแล้วอ่ะ มึงชอบน้องมันมาตั้งแต่ม.ปลาย มึงได้เข้ามาในห้องกูไหม ทำไมวะ กูไม่ได้วางหนังสือเรื่องตรงนี้ ดูความจริงทุกอย่าง ผู้ ขอให้โลกนี้แฮปปี้เอนดิ้งนะ พี่เซอร์ ตื่นได้แล้ว คนหลอกลวง มึงจะเอาไงต่ออะ ทุกวิธีที่กูทำได้วิม กูกลับไปเป็นคนเดิมที่ไม่มีน้องไม่ได้อีกแล้ว ทุกคนเขาเป็นห่วงมึงนะ ฟังเขาหน่อยดีไหม ที่ผ่านมามันเป็นพี่ตลอดเลยใช่ไหม พี่สัญญาว่าพี่จะไม่มาให้ผู้เห็นหน้าอีก แต่พี่ขอดูแลผู้ต่อไปได้ไหมครับ คือมันเหลือตอนเดียวเนาะมันจะจบอยู่แล้ว ก็เลยไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วเรื่องมันจะพาเราไปสู่จุดไหนเนาะประเด็นของแม่ก็ยังไม่เคลียร์เนาะแม่ก็ร้ายมากๆเลยแล้วถ้าสมมติมันจะเคลียร์ง่ายๆแบบนี้แค่เอาคนที่เป็นคู่มั่นเข้ามาแล้วประเด็นของแม่มันจะเป็นยังไงต่อไปใน EP หน้าเพราะดู EP ตัวใหญ่ EP หน้าเนี่ยเคลียร์กันไอ้เรื่องโกหกไม่โกหกเนี่ยแหละก็อาจจะหมดตอนแล้วนะฮะส่วนเรื่องของแม่จะไปเคลียร์กันในตอนพิเศษไหมที่จะฉายตอนสิ้นเดือนหรือเปล่าอันนี้พี่แฮมไม่แน่ใจละแต่พี่แฮมรู้สึกว่าการที่ปูแม่มาขนาดนี้มันควรจะเป็นประเด็นหรือเป็นธีมใหญ่ของเรื่องเนาะว่าเขาจะเคลียร์ปัญหาครอบครัวเขายังไงเพื่อให้ได้รักกันเนาะเพราะว่าด้วยความที่เขาไม่มีสิทธิ์มีเสียงในตัวของเขาเองเพราะว่าที่ผ่านมาแม่มีสิทธิ์ในตัวเขามาตลอดทำให้เขาอาจจะตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้ที่จะมีความรักหรืออะไรก็ตามเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยมันคือเป็นประเด็นพอยใหญ่ซึ่งมันดูเหมือนไม่เห็นเลยว่าลู่ทางมันจะไปเคลียร์ยังไงแล้วถ้ามันเคลียร์ง่ายจนเกินไปไอ้ที่เปิดมาซะใหญ่เลยมันก็อาจจะรู้สึกว่าเบาหวิวเลยถูกปะขณะเดียวกันเขาเปิดประเด็นใหม่คือไม่ได้ประเด็นใหม่แล้วกันเป็นประเด็นที่คิดกันอยู่แล้วว่าจะเกิดขึ้นนั่นคือการที่เมื่อไหร่จะได้บอกความจริงเนาะว่าตัวของเซอรัสเนี่ยชอบคู่กันนะครับผมมาตั้งนานแล้วไม่ใช่มีการข้ามโลกไม่ได้มีโลกคู่ขนานถามว่าโลกคู่ขนานมีจริงไหมมีจริงแต่เซอรัสที่เขาอ้างมาตั้งแต่ต้นว่าเขาเป็นมาจากโลกคู่ขนานเนี่ยไม่ใช่มันคือตัวเขาเองนั่นแหละถามว่าโลกคู่ขนานของเขามีจริงไหมมันมีจริงแต่เรื่องพยายามจะทำให้เห็นว่าโลกคู่ขนานของตัวเซอรัสมันเป็นเหมือนความฝันถ้าใครเคยดูหนังการ์ตูนเรื่องหนึ่งชื่อว่า Your Name นะครับผมมันจะเหมือนกับเราได้ย้อนเวลากลับไปในอดีตนะครับผมหรือย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรบางอย่างซึ่งการย้อนเวลาครั้งนั้นเนี่ยพอเรากลับมาทุกๆครั้งที่ย้อนเวลากลับไปแล้วกลับมาเราจะลืมไปเหมือนเป็นความฝันเราว่าคอนเซ็ปต์นั้นคล้ายๆกันนั่นคือการเวลาเราไปที่โลกคู่ขนานของเรามันเหมือนกับเอาแรงมันได้แรงบันดาลใจจากจินตนาการของเราครับเวลาสมมติเราฝันแล้วเราเห็นว่าตัวเราไปอยู่ในที่หนึ่งที่ไกลแสนไกลไปอยู่ในที่หนึ่งที่ดูเหตุการณ์เหมือนจะจริงมากๆเลยแต่มันไม่เคยเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาก่อนเลยหรือเราไปเจอเหตุการณ์หนึ่งแล้วบอกว่าอุ๊ยเหตุการณ์นี้เราเคยเห็นมาก่อนแล้วเหมือนเดจาวูนะครับผมซึ่งมันมีทฤษฎีที่เชื่อว่ามันอาจจะเป็นโลกคู่ขนานของเราก็ได้ในสิ่งที่เราเห็นอยู่นั้นน่ะมันคือโลกคู่ขนานของเราเขาก็เอาสิ่งนั้นน่ะมาใช้ได้เป็นแรงบันดาลใจในเรื่องนี้นะครับผมว่าแต่ละคนก็มีโลกคู่ขนานของแต่ละคนเหมือนกันโลดแล่นอยู่ในโลกคู่ขนานของแต่ละคนต่างมีหน้าที่ของไม่เหมือนกันแต่พอวันนึงเวลาเราฝันเราอาจจะมาจอยกันในความฝันก็ได้เราอาจจะมาเจอกันในความฝันเราอาจจะกลายเป็นว่าเราเห็นตัวเราในอีกโลกหนึ่งแล้วเราก็เก็บภาพความทรงจำนั้นมาแล้วเราก็คิดว่านั่นคือความฝันไปแต่จริงๆเราอาจจะมูฟไปอีกโลกนึงด้วยตัวเราเองก็ได้โดยที่เราไม่รู้ตัวอันนั้นคือสิ่งที่เขาทำขึ้นมากับซีรีส์เรื่องนี้เนาะแต่พอเป็นแบบนั้นเนี่ยไอ้คำโกหกเนี่ยเขาเคยถามประเด็นนี้กับตัวผู้กันไปแล้วว่าถ้าเขาโกหกผู้กันจะโอเคไหมซึ่งผู้กันคือตอบว่าไม่โอเคแต่ผู้กันจะขอดูก่อนว่าเหตุผลของการโกหกคืออะไรถ้ามันมีเหตุผลมากพอเขาก็จะไม่โกรธหรอกแต่เผอิญว่าคำโกหกอันเนี้ยมันเป็นคำโกหกที่ตัวของเซอรัสมีเวลาถมเถเลยแต่ยังไม่เคยกล้าที่จะบอกไปเลยว่าฉันโกหกเรื่องนี้นะ
ความจริงมันคืออะไรทั้งที่ทุกคนเนี่ยหลายๆคนรู้แล้วว่าความจริงมันคืออะไรอย่างจินรู้แล้วเขาอ่านความคิดได้เนาะหรือว่าอย่างวิมที่รู้เหมือนกันแต่พอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าถูกผลักให้ตัวของผู้การมารู้เองจากไอตัวคุมันนั่นแหละนะครับผมที่มาอ้างว่านู่นนี่นั่นแกตามเขามาตลอดก็เลยมีความเอะใจรวมถึงโอโซนก็มาประจวบเหมาะจังหวะเวลาพอดีวันไหนไม่เจอกันมาเจอกันวันนี้แล้วก็บอกอีกว่ารหัสเข้าห้องคืออะไรแล้วได้ไปเข้าห้องทุกอย่างเหมือนลงตัวเซตอัพมาให้เรียบร้อยแล้วว่าให้ผู้ต้องรู้ความจริงก่อนนะครับผมและตัวผู้ก็รู้ความจริงก่อนจริงๆแล้วก็ระเบิดออกมาว่าฉันโกรธเราจะเห็นตัวอย่างตอนต่อไปว่าคือโกรธมากไม่มองหน้าไม่อะไรเลยจนแบบโอ้โหเซอรัสไปตามง้อแล้วง้ออีกก็ไม่ได้จะกลับมานะครับผมมันเป็นการหายหน้าเป็นการหลีกหน้ามันเป็นการที่ไม่อยากจะเจอหน้ากันซึ่งตรงจุดเนี่ยเราไม่แน่ใจต้องรอดู EP หน้าก่อนแต่รู้สึกว่าโหทำไมพูดต้องเล่นโกรธเบอร์นั้นทำไมพูดต้องเล่นใหญ่เบอร์นั้นทั้งที่จริงๆแล้วอะในสิ่งที่มันผ่านมาถึงอันลองนึกถึงความเป็นจริงนะต่อให้โกหกก็จริงว่าเรามาจากโลกคู่ขนานแต่เรารักคนนี้เพราะนิสัยของเขาใช่หรือเปล่าถูกปะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถึงเขาจะโกหกว่ามาจากโลกคู่ขนานจริงอะแต่ที่ผ่านมาตลอดเวลามาเขาก็รักเรามาตลอดนี่ถ้ามันจะโกรธมันควรจะไปโกรธมากกว่าว่าที่ผ่านมาทำไมถึงไม่มาหาเราเร็วกว่านี้แล้วทำไมต้องมาเข้าหาเราด้วยการโกหกเรามากกว่าทำไมถึงไม่เข้าหาเราตรงๆเลยถ้าจะโกรธควรจะโกรธเรื่องนี้มากกว่าเนาะแต่ไม่ได้โกรธที่เขาแบบว่าโกหกเราอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่รู้ว่าผู้การโกรธเรื่องไหนเดี๋ยวต้องขอรอดูก่อนนะครับว่าเขาโกรธเรื่องไหนมันถึงหูแบบมันถึงโมโหได้ขนาดนี้นะแต่รู้สึกว่าถ้าจะโกรธด้วยเรื่องของแค่แบบว่าโกหกเรารู้สึกว่ามันเบาไปที่ผู้กันจะหัวเล่นใหญ่ขนาดทำให้ตัวพี่เซอรัสแบบต้องมางอจนถึงขั้นร้องไห้ถึงต้องอัดคลิปส่งว่าแบบว่าขออยู่ในชีวิตของตัวของผู้กันได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งตัวผู้กันเองเนี่ยเราว่าผู้กันก็เขาอาจจะมีความคิดที่แค่รู้สึกว่าทำไมเขาไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนมากกว่ารวมถึงเขารู้สึกว่าเขาให้ใจกับคนนี้ไปแล้วเต็มที่เลยแล้วเขาเชื่อมาตลอดว่าคนนี้มาจากโลกคู่ขนานแล้วถ้าเป็นพี่เซอร์ที่เป็นคนนี้จริงๆอยู่แล้วแต่แรกไม่ใช่มาจากโลกคู่ขนานนะเขาจะรักพี่เซอร์คนนี้อีกหรือเปล่าหรือจริงๆเขารักเพราะว่าพี่เซอร์คนนี้มาจากโลกคู่ขนานคือมันคงเป็นความคิดที่มันตีกันในหัวอยู่แล้วว่าตกลงแล้วตัวเองคิดอะไรอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างถูกยกไป EP หน้านะครับผมแต่ EP นี้มันว่าด้วยเรื่องของการที่ว่าคู่มั่นมาหลอกอาชิเนาะให้มาพาตัวผู้กันมาเจอกันแล้วก็จะโดนตบไปหนึ่งทีซึ่งตัวละครคู่มั่นไม่อยากจะวิเคราะห์เลยเบื่อแล้ววิเคราะห์ไปหลาย EP แล้วว่ามันดูเป็นตัวละครที่แบบถูกเอาเข้ามาทำให้รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นแล้วในซีรีส์วายยุคสมัยนี้แล้วกันนะฮะหรือ BL ยุคสมัยนี้มันไม่จำเป็นแต่ถ้ามันต้องทำตามนิยายโอเคเข้าใจได้นะครับผมว่ามันมีตัวละครแบบนี้อยู่แต่ตัวเป็นตัวละครที่ดูประสาทแดกด้วยไม่ต่างกับแม่ของเขานะครับผมแล้วก็ดูจะแบบว่าเธอมาจากเป็นลูกสาวบ้านตระกูลใหญ่ในยุคเจเนอเรชันนี้เข้าใจปะคือเจเนอเรชันนี้มันแบบเป็นแบบลูกคนรวยมีการศึกษามีทางเลือกมากมายมันไม่จำเป็นต้องมาห่วงแฟนห่วงคู่มั่นอะไรแบบนี้แล้วในยุคสมัยนี้เข้าใจปะถ้ามันเป็นยุคแบบอดีตที่แบบว่าการติดต่อสื่อสารไม่ได้เร็วขนาดนี้ทุกอย่างมันเหมือนกับว่าเป็นความมั่นหมายกันแล้วคู่มั่นก็ต้องแต่งงานกันก็เป็นมั่นกันไม่แปลกใจถ้าเป็นละครพีเรียดเนาะที่จะมาทะเลาะกันในประเด็นแบบนี้แต่นี้มันเป็นแบบมันเป็นซีรีส์ยุคเจนซียุคอัลฟาคือมันก็ไม่ควรแล้วที่จะมาทะเลาะกันหรือโกรธกันหรือมาแบบเป็นฟืนเป็นไฟกันด้วยเรื่องผู้ชายคนหนึ่งแย่งคู่มั่นของเราไปทั้งที่ยังไม่เคยมั่นกันมาก่อนเลยเป็นแค่คู่มั่นแต่ที่แม่บอกเข้าใจปะแล้วคู่มั่นมันไม่เคยมีความรักยิ่งคนสมัยนี้นึกถือเรื่องของความรักเนาะคนที่รู้สึกว่าเรารู้สึกดีด้วยถ้าสมมติผู้หญิงคนนี้จะมาเกาะเซอรัสไม่แปลกใจเลยโอเคเข้าใจได้แต่ผู้หญิงก็มีตังค์ไงบ้านโอเคมีฐานะดีก็รู้สึกว่ามันไม่เห็นจำเป็นเลยที่ต้องมาทำแบบตัวขนาดนี้ก็เลยรู้สึกว่าโหพอซีรีส์ใส่ตัวละครแบบนี้เข้ามามันมีแค่แรงผลักเดียวเลยมันคือผลักให้ตัวของผู้รู้ความจริงว่าในอดีตพี่เซอรัสเคยแอบชอบมาก่อนแค่นั้นเลยนะผมที่เหลือมันไม่มีประโยชน์เลยในตัวละครของตัวคู่มั่นตัวเนี้ยว่ามาทำใหม่มันกลับทำให้เรื่องดูแบบรู้สึกว่ามันดูภาพแล้วแบบดูเป็นละครหลังข่าวหรือเป็นเมโลดราม่าหรือเป็นแบบว่าละครหลังข่าวที่มีตบตีกันมากขึ้นไปอีกมากกว่าอะไรเงี้ยโอเคทีนี้พอถึง EP นี้เนี่ยตัวของเซอรัสได้กลับมาอยู่ร่างตัวเองแล้วก็มาพูดคุยกันแล้วก็ได้เป็นแฟนกันมีความขิงขาตะไคร้นิดนึงเนาะว่าโอ้ยแฟนดีมากๆแล้วก็ตัวติดผู้กันมากๆขณะเดียวกันตัววิมกับจินเนี่ยเขาก็มีความรักเหมือนกันแต่พอเวลาจินอยู่กับวิมในจังหวะตอนเนี้ยจินไม่สามารถจะได้ยินเสียงของวิมได้ต่อไปแล้วเพราะเขารู้สึกรักคนนี้แล้วแต่เขายังได้ยินเสียงของคนอื่นอยู่นะเขาได้ยินเสียงอาชิได้ยินเสียงคนอื่นอยู่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตัวของจินเนี่ยคือเขาก็รู้สึกแบบ
ถ้าต่อไปแล้วเขาอ่านความคิดของวิมไม่ออกเขาจะเล่าใจไม่ได้เขาเลยอยากรีบสารภาพรักออกไปนะว่าเขาชอบอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะบอกความจริงด้วยว่าทำไมเขาถึงรู้ความจริงนู่นนี่นั่นมาตลอดเลยทำไมเขาถึงรู้ว่าพี่ชอบรู้สึกดีกับเขาเพราะว่าเขาได้ยินเสียงพี่ไงแต่พอพูดออกไปแล้วมันกลายเป็นว่าอีกคนไม่เชื่อจนจะพยายามจะพิสูจน์ตัวเองอยู่นั่นแหละแต่ก็พิสูจน์ไม่สำเร็จเลยยิ่งบอกให้โชว์พลังมันก็โชว์ไม่ได้มันก็เลยเป็นเรื่องคาราคาซังแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าตัวของวิมเองก็รู้สึกว่าแกโกหกฉันนี่แกมาแกล้งฉันทำไมเนาะซึ่งตัวของวิมเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบเป็นคนที่ค่อนข้างจะใส่ซื่อประมาณนึงเหมือนกันเรื่องของความสัมพันธ์เนาะแล้วพอเขารู้สึกว่าเขาจริงใจกับทุกคนแล้วเขามาโดนคนอื่นโกหกเขาหรือคนอื่นมาหลอกเขาว่าเขาก็รู้สึกเขาไม่โอเคเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบมีแบบความรู้สึกวิ่งหนีตัวของจินมากกว่าที่จะยอมรับว่าจินมีพลังงานจริงๆเพราะมันดูเหมือนเป็นเรื่องเหลือเชื่อมันดูเหมือนจะมาแกล้งกันมากกว่าก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ต้องลุ้นในตอนจบเหมือนกันว่าจะยังไงนะครับผมว่าเขาจะมาคบกันได้ยังไงซึ่งพี่ฮัมคิดว่า EP หน้ามันคือการเคลียร์ใจของ2ตัวละครที่มาจากการที่ว่าตัวของผู้กันน่ะโกรธแล้วโมโหจากการที่ถูกหลอกและสุดท้ายก็วนกลับมาเจอกันใหม่แล้วก็รักกันใหม่แล้วว่าน่าจะ complete แค่นี้เนาะส่วนเรื่องของครอบครัวคุณแม่หรืออะไรเงี้ยเราว่าไปอยู่ที่ตอนพิเศษผมก็ต้องรอดูตอนพิเศษตอนสิ้นเดือนมีนาคมนะครับผมว่าจะเป็นยังไงก็ประมาณนี้นะครับผมกับ The Boy Next World นะครับผม EP นี้จริงไม่ค่อยมีอะไรมีประเด็นประมาณนี้แหละที่เป็นประเด็นสำคัญที่ต้องพูดคุยกันก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่สื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย